สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับโดนัทอีกแล้วนะคะกับรู้คณิตชีวิตเรื่องง่ายวันนี้เราจะมาเรียนกันที่สูตรคูณแม่สองกันนะคะน้องๆพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะรอบแรกพี่โดนัทจะท่องให้ฟังก่อนนะคะส่วนรอบที่สองเราจะมาท่องพร้อมกันนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะ2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24ไปเริ่มท่องพร้อมกันเลยค่ะน้องๆทุกคนต้องท่องพร้อมพี่โดนัทนะคะ2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 10 4 2 8 10 6 2 9 10 8 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24พี่โดนัทท่องเร็วเกินไปหรือเปล่าคะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มอีกรอบกันนะคะ2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 10 4 2 8 10 6 2 9 10 8 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24วันนี้น้องๆเก่งกันทุกคนเลยวันนี้พี่โดนัทขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะบ๊ายบาย